สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ตีคอร์ดเพลงเสมอนะครับคอร์ดที่จะใช้เล่นก็จะมีคอร์ด G นะครับคอร์ด C E minor A minor แล้วก็คอร์ด D นะครับถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับก็ใช้กาโปทาบมาที่ช่อง5นะครับในคลิปนี้ผมก็จะไม่ใช้คาโปนะครับก็จะเล่นเสียงต่ำกว่าของต้นฉบับนะครับสำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็มาหัดจับคอร์ดกันก่อนนะครับคอร์ด G เริ่มที่นิ้วนางจับที่เส้น1ช่อง3ครับนิ้วกลางจับที่เส้น6ช่อง3ครับนิ้วชี้จับที่เส้น5ช่อง2ครับอันนี้เป็นคอร์ด G นะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังจับแบบเต็มๆไม่ได้ก็จับเฉพาะเส้น1ช่อง3เส้นเดียวก่อนก็ได้นะครับอันนี้ใช้แทนคอร์ด G ได้นะครับคอร์ด C เริ่มที่นิ้วชี้จับที่เส้น2ช่อง1ครับนิ้วกลางจับที่เส้น4ช่อง2ครับนิ้วนางจับที่เส้น5ช่อง3ครับอันนี้เป็นคอร์ด C ครับคอร์ด E minor ใช้นิ้วนางจับที่เส้น4ช่อง2นิ้วกลางจับที่เส้น5ช่อง2 E minor เราจะจับแค่2เส้นนะครับอันนี้เป็น E minor คอร์ด A minor เริ่มที่นิ้วชี้จับที่เส้น2ช่อง1นิ้วกลางจับที่เส้น4ช่อง2และก็นิ้วนางจับที่เส้น3ช่อง2ครับอันนี้เป็นคอร์ด A minor คอร์ด D เริ่มที่นิ้วนางจับที่เส้น2ช่อง3นิ้วกลางจับที่เส้น1ช่อง2และก็นิ้วชี้จับที่เส้น3ช่อง2ครับอันนี้เป็นคอร์ด D ครับวิธีการตีคอร์ดในเพลงนี้ก็จะเป็นแบบเดียวเลยนะครับเป็นแบบลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงแต่ว่าในเพลงนี้บางช่วงมันจะเป็น2คอร์ดติดๆนะครับเราก็ตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปแต่ก็ยังอยู่ในคอร์ดเดิมนะครับก็เหมือนว่าเราจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไปแต่ก็เปลี่ยนเป็นคอร์ดเดิมนะครับไม่งงนะครับเปลี่ยนแต่เป็นคอร์ดเดิมลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นแล้วมันยังอยู่ในคอร์ดเดิมเราก็ตีคอร์ดเดิมไปลงลงขึ้นขึ้นลงแต่ถ้าว่ามันเปลี่ยนเป็นคอร์ดอื่นเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นคอร์ดอื่นเท่านั้นเองนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นเข้าไปก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ตีเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดก็ได้เหมือนกันนะครับถ้ามันอยู่ในคอร์ดเดียว2ห้องติดๆเราก็ตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ยังอยู่ในคอร์ดเดิมลงลงขึ้นขึ้นลงลงตัวอย่างนะครับคอร์ด G 2ห้องติดๆนะครับก็เปลี่ยนเป็นคอร์ด C
็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นเข้าไปได้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ดลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ตัดออกนะครับเรามาเริ่มฝึกกันไปทีละท่อนนะครับมาดูในท่อนแรกนะครับผมก็จะวนคอร์ดก่อนมีคอร์ด G 2ห้องนะครับแล้วก็ต่อด้วยคอร์ด C 2ห้องปกติเขาจะเล่นไว้3รอบนะครับแต่ว่าของผมเล่นแค่รอบเดียวนะครับตัวอย่างนะครับก็มาลงคอร์ด G ตรงคำว่าวันนะครับกี่วันเดือนปีผ่านทางเราก็ลงคอร์ด G อีกห้องนึงนะครับก็มันก็จะเป็นคอร์ด G 2ห้องติดเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเล่นเป็น2ห้องติดกันนะครับผ่านทางลงคอร์ด G ทางชีวิตหลากหลายไหลลงคอร์ด C นะครับหลายแล้วก็ต่อด้วยคอร์ด C อีกห้องหนึ่งนะครับซอกซ้อนก็กลับมาคอร์ด G ตรงคำว่าซ้อนซ้อนซ้ำโค้งมาลงคอร์ด G อีกห้องหนึ่งโค้งซ้ำวนลงคอร์ด C ตรงคำว่าวนคำหลังนะครับวนก็ต่อได้คอร์ด C อีกห้องนึงก็ไปลงคอร์ด E minor ก่อนจะร้องเพลงหลีกนี้ไม่พ้นหลีกนี้ไม่พ้นไม่ลงทางเดี๋ยวเราดูติดกันไปทีละท่อนทีละนิดนะครับดูในท่อนนี้ก่อนนะครับกี่วันเดือนปีกี่วันเดือนปีผ่านทางก่อนร้องหลีกนี้ไม่พ้นหลีกนี้ไม่พ้นไม่ลงทางทางลงคอร์ดดีนะครับทางไอ้ทางเก่าซ้ำคำหลังนะครับลงคอร์ด C ซ้ำไม่พ้นเดิมลงคอร์ด G ครับเดิมแล้วก็ต่อด้วย E minor นะครับE minor ก่อนจะร้องนะครับจากเช้าจนค่ำยันอีกวันวันลงคอร์ดดีครับวันคนควายหากินลงคอร์ด C ครับกินทำงานรับใช้ใครลงคอร์ด G ใครน้องแล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G อีกห้องนึงนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอร์ด G 2ห้องนะครับก็ไปร้องหัวใจร่ำมันร้องเราดูติดในท่อนนี้นะครับหลีกนี้ไม่พ้นลง E minor ก่อนครับหลีกนี้ไม่พ้นไม่ลงทางไอ้ทางเก่าซ้ำไม่พ้นเดิมจากเช้าจนค่ำยันอีกวันคนควายทำงานรับใช้ใครน้องหัวใจร่ำมันร้องเราลงคอร์ด C ตรงคำว่าหัวเลยนะครับหัวใจร่ำมันร้องว่าเหนื่อยแล้วก็ลงคอร์ด C อีกห้องนึงตรงคำว่าเหนื่อยนะครับว่าเหนื่อยเหลือหลาย
จ้านายนายลงจีนะครับนายเจ้าขาแล้วก็ลงคอร์ดจีหลังจากคำว่าขานะครับเจ้านายเจ้าขาคอร์ดจีอีกห้องหนึ่งหลังจากคำว่าขานะครับขาแล้วก็มาลงคอร์ดซีตรงคำว่ามีเลยมีแต่เธอสม่ําเสมอเสมอเหมอลงซีนะครับซีอีกห้องหนึ่งตรงคำว่าเหมอเหมอถึงซ้ำเดิมเดิมลงจีนะครับลงคอร์ดจีตรงคำว่าเดิมเดิมหัวใจไม่เคยเคยลงอีไมเนอร์นะครับเคยว่าค่อยลง A minor ครับค่อยอยู่เคียงข้างกันเสมอค่อยอยู่เคียงข้างกันเสมอยาวไปแล้วนะมันจะยาวไปเดี๋ยวค่อยอยู่เคียงข้างกันเสมอเราค่อยไว้เป็นต้นหลังนะครับเดี๋ยวเราดูติดๆในหัวใจรำมันร้องก่อนหัวใจรำมันร้องหวานเหนื่อยเลือลาค่อยเราก็ลง A minor อยู่เคียงข้างกันเสมอเหมอลง D แล้วก็มาลง A minor ตรงคำว่าและเป็นเธอคนเดิมเสมอเหมอลง D ทุกเวลาทุกเวลาล่าลงคอร์ด G ครับแล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G อีกห้องหนึ่งแล้วก็เราก็มาต่อคอร์ด C อีก2ห้องนะครับก่อนที่จะกลับไปซ้ำนะครับถ้าว่าจะกลับไปซ้ำหลีกนี้ไม่พ้นก็ใส่คอร์ด C ไปสัก2ห้องก่อนนะครับก่อนจะกลับไปซ้ำแต่ถ้าไม่ซ้ำก็มาต่อกี่วันเดือนปีเลยไม่ต้องใส่คอร์ด C ไปได้นะครับดูตัวอย่างติดๆก่อนนะครับคอยอยู่เคียงข้างกันเสมอเดิมเสมอทุกเวลาหลีกนี้ไม่พ้นไม่ลงทางถ้าจะกลับไปซ้ำตรงนั้นก็จะเล่นแบบนี้นะครับแต่ถ้าจะกลับไปซ้ำในตอนแรกกี่วันเดือนปีก็ต่อจากกดจีเลยทุกเวลาก็จะประมาณนี้นะครับเพลงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากครับเนื้อร้องก็ไม่เยอะนะครับเพียงแต่ว่าซ้ำกลับไปกลับมาแค่นั้นเองก็น่าจะเล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย